ใช่พอกันจะเป็นคนการเป็นคนดีขี้เหงาเพื่อนก็จะอ่ารู้เลยกันจะชอบโทรหาทุกคนเวลากันโทรกันก็จะไม่โทรโทรศัพท์ด้วยกันต้องแบบว่าวิดีโอคอลเท่านั้นตอนอาบน้ำมันก็โทรเปิดกล้องแต่ว่าแบบไม่ให้เห็นนะเปิดแต่ตั้งกล้องไว้เปิดแบบให้มองอันเนี้ยมองเพดานมองเพดาน แล้วโทรศัพท์ก็ตกแล้วก็เห็นไม่หมดเลยอ๋อตกสิวางไว้ โอเคโอเค Hey everyone, and welcome back to another episode of BL and Chill with and Chill Media. We are so excited because today we are here with Offgun from GMMTV's series Burnout Syndrome. สวัสดีครับ All right, before we dive into interviewing you about the series, we have to ask, as you are new guests on our show, do you watch anime? And if you do, what is your favorite anime? คือกันอ่ะดูแต่แบบก็ดูน้อยมากครับแต่ถ้าชอบโดราเอมอนเหตุผลเพราะว่าเขาสามารถหยิบของอะไรมาให้กันได้ทุกอย่าง A good one to grow up with. ของออฟน่าจะเป็น Demon Slayer ครับที่ออฟชอบดูแล้วก็มีล่าสุดที่เพิ่งดูเลยก็คือกาจิอากุตะครับเป็นที่เพิ่งออกมาใหม่ตอนนี้มี24ตอนครับสนุกมาก Yeah, they're both really good. I am actually in the middle of the second one. โอ้ยดีครับ Yeah, good ones. All right. Well, jumping into some serious questions for you guys. This has been a really amazing series to watch. Definitely different than the usual series that we see, really in the best way. And there's so many things that we have been thinking about while watching it. So, the first question that we have is that this series has an overlaying topic on how AI kind of affects art nowadays, not just in a creative way, but also in terms of kind of like human connection. Were you already aware of these issues kind of before you started filming, or did filming this series kind of like raise your awareness of AI's like impact and these issues? คือตัวอ๊อฟเองอะครับเริ่มสนใจ AI มาสักพักหนึ่งละแล้วก็เริ่มศึกษาแต่ว่าประเด็นที่พูดถึงในเรื่อง Burnout Syndrome ที่นำ AI ไปเปรียบเทียบกับศิลปะเนี่ยครับเรายังไม่ได้แบบไปนึกถึงตรงนั้นเท่าไหร่แล้วก็เฮ้ยมันเป็นเรื่องที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหม่เนาะแต่ว่ามันก็มีเอฟเฟกต์จริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราแค่แบบศึกษาไว้แต่ไม่คิดว่ามันจะมีผลกระทบถึงขนาดนั้นครับ ของกันเนี่ยคือพอกันเริ่มมาจากรู้ที่แบบว่าเพื่อนๆเริ่มแบบว่าใช้ AI กันมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องผลกระทบเลยอ่ะในส่วนหลักๆกันอ่ะยังไม่แน่ใจแล้วก็ไม่ได้รู้ซึ้งเท่ากับตอนที่เราได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้แต่ก็รู้แบบเหมือนปะปีเลยที่ว่ามี AI เข้ามามันสามารถทำอันนู้นทำนี้ทำอันนี้ได้อะไรเงี้ยแต่พอเราได้มาเล่นเรื่องเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็มีผลกระทบมากๆกับคนที่เขาทำงานแบบพวก craftsmanship หรือว่าอะไรต่างๆที่เขาบางคนที่ พอได้มารับบทเป็นจิระเพิ่งรู้เลยว่าโอ้โหกว่างานศิลปะชิ้นหนึ่งหรือว่าการทำเสื้อผ้าออกมาแต่ละชิ้นมันต้องใช้ความคิดมันยากมากแต่ AI มันสามารถแค่เรียนรู้เราแล้วก็สามารถทำมันออกมาได้เลยอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันไอ้นี่เกินไปอ่ะเขาเรียกว่าเร็วเกินเนาะมันเร็วเกินแล้วมันดูฉาบฉวยเกินไปอ่ะแต่รู้สึกว่ามันมีผลกระทบมากๆครับ All right, Gun. Jira's character really struggles in finding a place for himself in a space that he already considers himself a part of with like art and creative design. What advice would you give to your character or to anyone who might be in a similar position? ก็อย่างเช่นตัวจิระเองเขาเป็นคนที่เหมือนยังหาอินสปิเรชันหรือจุดที่เขาแรงบันดาลใจของเขายังไม่ได้กันว่าพอเราเจอแล้วเราทำในสิ่งที่เราชอบจริงๆกันว่าสักวันหนึ่งอ่ะมันก็จะเป็นวันของเราหรือว่าเราตั้งใจทำอะไรแล้วอ่ะมันก็จะเห็นผลมันออกมาก็อยากให้จิระหรือคนที่กำลังหาจุดนี้อยู่อยากให้กันว่าอย่าไปแบบว่าปิดกั้นตัวเองอยู่หรืออย่าไปเครียดเกินว่าเราจะทำไม่ได้กันว่าทุกคนสามารถทำได้ครับ So, if any of you guys are struggling, take those words to heart. All right, the next question is for you, Off. Your ครับ character really lacks the ability to see value in human connection and seems to prefer efficiency and ruthlessness in achieving his goals. Did you face any difficulties becoming Go and existing like in this mindset? ยากมากครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยตัวออฟเองเป็นคนที่แบบแคร์คนรอบข้างมากๆแบบเหมือนเวลาจะทำอะไรก็ต้องคิดถึงคนรอบข้างก่อนเสมอแต่ว่าไอ้ตัวก่อเองเนี่ยมันไม่คิดเลยครับมันก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยเราต้องทำยังไงวะให้มันแบบให้มันเป็นตัวนั้นให้มันดูเด็ดขาดแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีการเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยแต่พอเราได้เริ่มเวิร์กช็อปแล้วเนี่ยเราก็แบบค่อยๆเบรนเป็นตัวละครได้แล้วก็เป็นตัวก่อในแบบที่พี่นุชชี่อยากได้ครับ
Yeah, I wondered about this. They seem very different. You've done a great yeah. job. All right. Well, as the series progresses, what do you think your characters will end up learning from each other? กันว่าตัวจิระเนี่ยเขาก็จะได้เห็นความเป็นตัวก่อมากขึ้นเห็นแบ็กกราวด์ของก่อมากขึ้นว่าเขาเจออะไรทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนี้ทำไมถึงปิดกั้นตัวเองแบบนี้ที่จริงเขาก็มีมุมที่แบบว่าอ่อนแอแต่เขาเป็นคนแค่แบบว่าแสดงออกมาในแบบว่าในสิ่งที่เขาอยากให้คนอื่นเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับกันก็รู้สึกว่าเราก็จะได้เรียนรู้กันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนถึง EP สุดท้ายว่าเขาก็จะได้เรียนรู้กันด้วยแล้วเราก็จะได้เรียนรู้เขาด้วยเนี่ยเราก็จะให้เห็นว่าจิระก็น่าจะเข้าใจในตัวเกาะมากขึ้นด้วยนะครับ คือสำหรับตัวก่อเองก็น่าจะเมื่อได้อยู่กับจิระเนี่ยครับมันก็น่าจะมีความเห็นอกเห็นใจคนมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นแล้วก็ทำให้แบบทิฐิของตัวเองความอดทนที่ตัวเองมีมันแบบค่อยๆลงมาเรื่อยๆค่อยๆลงมาเรื่อยๆจนมันแบบมันเข้ากันได้ระหว่างคนสองคนนะครับ Ah, I can't wait. Yeah, I'm so excited to see how everything's going to progress because right now everything's a little complicated. นิดหน่อย All right, so our last question about this series is a little bit more of a creative one. Both of your characters both have a lot of complex emotions going on that a lot of adults would probably relate to these days. So if you were explaining the emotions of your characters to, let's say, a 5-year-old, what simple image or comparison would you use? อ๋อง่ายๆเลยจะอธิบายให้เด็กฟังก็เหมือนแบบว่าคือเหมือนเราโดนคุณครูสั่งการบ้านเยอะๆใช่ไหมและเรารู้สึกว่าโหเราทำไม่ทันแน่เลยอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าจะเหมือนกับตัวละครที่เรามีงานเยอะเราอยากทำงานให้ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยเด็กที่เหมือนแบบว่าโดนคุณครูแบบสั่งงานจนเยอะจนรู้สึกว่าไม่อยากทำอันนี้คืออารมณ์เดียวกันกับผู้ใหญ่ที่เขารู้สึกเหมือนตอนหนูแบบตอนเด็กๆอันนี้คืออารมณ์แบบที่มันคล้ายๆกัน That's so relatable. That's relatable. ของกันจะอธิบายว่าเหมือนมดที่กำลังแบบว่าวันหนึ่งน้ำกำลังจะท่วมแล้วฝนจะตกมดต้องเอาตัวรอดจากการหนีน้ำท่วม โอเค ต้องปี ครั น บ ขึ้นมาบนบ้านคนเพื่อเอาชีวิตรอดยังไงก็ได้ เพราะว่าจิระมันก็ต้องเอาชีวิตรอดเหมือนกัน Poor little ant. Moving on to a bit more happy topic. We're moving on to our game. Our game is called Burnout Bar. So in the series, there's a place called Burnout Bar. At this bar, there are question cards that are meant to spark conversation. So for this game, we decided that we will be asking you some of our own random conversational questions. So for our first question, if you could share one completely unnecessary piece of advice, what would it be? การจะแนะนำเรื่องความรัก แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอแค่เลยเหรอของออฟน่าจะเป็นเรื่องถ้าแนะนำหนึ่งอย่างขอแนะนำเรื่องการบริหารการเงินแล้วกันครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้ในประเทศเราตอนเด็กๆค่อยไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องนี้เท่าไหร่ครับมันเลยทำให้การโตขึ้นมันเหมือนแบบเราต้องมาเรียนรู้เพิ่มเติมเยอะแต่ว่าถ้าเราใส่เรื่องการบริหารเงินตั้งแต่ตอนเด็กๆมันจะทำให้เราโตขึ้นมาแล้วเรามีความรู้อะไรพวกนี้อยู่แล้วมันจะไม่ค่อยเครียดมากเท่าไหร่ All right, our second topic is what is something small you're proud of yourself for recently? เอาจริงๆกันไม่ค่อยพูดเรื่องแบบว่าการแสดงสักเท่าไหร่แต่ว่าเนี่ยช่วงหลังๆมาช่วงเนี้ยเพิ่นรู้สึกว่าแบบว่ามีคนแบบว่าเริ่มแบบแท็กมาเยอะมากๆเกี่ยวกับการแสดงเนี่ยเราก็รู้สึกว่าที่จริงเราก็รู้สึกว่าเราก็เป็นงานเป็นแบบการแสดงก็คือเป็นสิ่งที่กันชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่พอครั้งเนี้ยมันเหมือนเริ่มมีคนมาชมหรือว่าคนที่ไม่ได้แบบว่าตามออฟกันอะไรเงี้ยแล้วก็มาชมอะไรกันก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ภูมิใจมากๆที่เขาเห็นว่าผลงานที่กันแสดงแล้วกันก็ตั้งใจเนี่ยมันออกมาดีแล้วเขาชอบก็รู้สึกว่าภูมิใจช่วงนี้ก็ภูมิใจเรื่องนี้ครับเวลาเปิดเข้าไปใน X อะไรเงี้ยเขาก็จะเห็นเรื่องนี้อยู่บ่อยๆก็ดีใจมากๆเลยครับช่วงนี้ เข้าไปดูมาเหมือนกัน จริง โอเค จะ3 ล้านแล้ว ของออฟก็น่าจะเป็นเรื่องเนี่ยแหละครับเรื่องการออกกำลังกายนี่แหละครับมันทำให้รูทีนเราเปลี่ยนแล้วก็สภาพร่างกายเราก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้นอะไรเงี้ยแบบเริ่มมาดูแลตัวเองตอนอายุแบบ34อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ทำได้แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่คิดไม่ฝันว่าจะทำได้อันนี้ก็แบบภูมิใจในตัวเองครับ Off's going for the long term. Yeah.
I'm proud of both of you guys. I mean, both of those are really big accomplishments. Yeah, I'm really proud of you guys. Yay. Thank you. All right. So, what are you known for amongst your friends? One thing that makes your friends say, "Oh, that's really typical of you." ขี้เหงาครับใช่ ออก กัน การ จะเป็น โร คน บี ขี้เหงาเพื่อนก็จะรู้เลยกันจะชอบโทรหาทุกคนเวลากันโทรกันก็จะไม่โทรโทรศัพท์ด้วยกันต้องแบบว่าวิดีโอคอลเท่านั้นตอนอาบน้ำมันก็โทรเปิดกล้อง แต่ว่าแบบไม่ให้เห็นนะเปิดตั้งกล้องไว้เปิดแบบให้มองอันเนี้ย มองเพดาน มองเพดาน อ๋อ แล้วโทรศัพท์ก็ตกแล้วก็เห็น ไม่ หมด ตก อ๋อ สิ โอเคโอเค I was gonna say I video call a lot of people too, but I haven't yet done it in the shower. สำหรับออฟเหรอเออพอออฟเหมือนแบบเป็นพวกรู้ดีอะครับ เหมือนแบบเป็นพวกแบบรู้อะไรเยอะ แล้วก็น้องๆก็ชอบมาถามว่า เอ้ย อันนี้ดีไหมเช่นอย่างแบบน้องๆจะมาซื้อนาฬิกาอย่างเงี้ยครับก็ชอบมาถามว่ารุ่นนี้ดีไหมควรซื้อรุ่นไหนดีอะไรแบบไหนดี เสื้อผ้าอันนี้ดีไหมอยากได้อันเนี้ยอันไหนดีรถอันนี้ดีไหมอย่างเงี้ยครับผมว่าแบบผมชอบศึกษาครับ Wow. You're the advice Yeah. guy. Okay. สุดยอดครับ Now the secret's out though. All right, what is a very Thai childhood superstition you still kind of believe? ทุกวันเนี้ย เป็น กัน ความ มีอันหนึ่ง เชื่อ ที่ แต่ทุกวันนี้ไม่ได้เชื่อแล้ว เวลาเจอใส่ลุงอะแล้วห้ามชี้แล้วนิ้วจะกุดกูกำลังจะพูดถึงแล้วก็มีอีก เวลาแบบไอ้นี่ซื้อของห้ามซื้อน้ำหอมให้กัน เพราะว่าถ้าซื้อน้ำหอมให้กันเดี๋ยวจะตีกันต้องให้เงินแบบสักแบบ5 บาทเหรียญบาทอะไรเงี้ยแลกกันอะไรเงี้ย น้ำหอมเหรอ ใช่น้ำหอมห้ามซื้อให้กัน I've never heard of these before. เคยได้ยิน Okay. ของออฟมีเหมือนกันมีเหมือนแบบว่าห้ามซื้อรองเท้าให้กัน แบบไปถ้าเป็นคู่รักอะห้ามซื้อรองเท้าให้กัน ถ้าซื้อรองเท้าให้กันจะเลิกกัน งง Oh. ไหมงงไหม No, this is งงไหม true. This is true. I broke up with my ex and he bought me shoes once. โอ้อันนี้เรื่องจริงคนนี้ประสบเจอมาแล้วคุณบานาน่า อ้าวเหรอ จริงปะเนี่ย really คุณบานาน่า Jing jing. โอ้ จริง โอเคครับ ตอนแรกผมจะเล่นโอเคครับ Okay, we're not buying shoes, guys. it's true though เป็นเรื่องจริง True. ไม่แล้วที่นู่นก็มีความเชื่อแบบนี้ไหมครับ ที่อเมริกามีความเชื่อแบบนี้ไหม Not like those ones. A different one. It's Like? bad luck to open umbrellas inside a house, so I'll never open umbrellas inside anywhere. ใช่ อันนี้แต่ว่าห้างกลางร่มในที่ร่มกันเคยได้ยิน เพราะว่าเขาบอกว่าจะเห็นผี ถ้ากลางร่มในที่ร่มอ่ะมันมีเรื่องผีทำกลางร่มในที่ร่ม Wow, that two cultures would have a similar superstition that maybe there's something to it. แล้วก็ It must be มีอัน true. นี้ด้วยนะครับ ของไทยเหมือนกันถ้าจะเห็นผีต้องลอดใต้วางขา ต้องมอง เนี่ยต้องแบบเนี้ยถ้าอยากเห็นผีต้องทำอย่างเงี้ย Oh, did you guys just see one? ไม่โน เมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหมครับ Oh gosh. Yeah, no, we don't have very many based on ghosts as much as Thai culture does. All right, well, that takes us to our very last question, though. This is a special one. We have asked you guys a lot of questions, and now you get an opportunity to either ask Banana and I a question or ask inner fans a question so that they can leave answers for you. งั้นขอถามทั้งคู่หน่อยละกันครับ ว่าตั้งแต่แบบได้ตั้งแต่ดูซีรีส์ Burnout มาใน3 EP เนี่ยครับ มีซีนที่ชอบบ้างไหมครับ แบบว่าชอบซีนไหนที่สุดของแต่ละคนนะครับ Okay, I'm going to be honest. I don't know that I can pick a favorite scene just because I feel like there's been so much that I've liked about it so far. And I've really liked, honestly, every time there's a new scene of your guys' characters interacting together, I feel like that scene kind of becomes my new favorite scene because I feel like the way that your characters are evolving and like learning each other and how you both portray your characters in those scenes has just been so good that I find myself kind of just feeling like I really want to know what happens next. But I will say, Gun, I'm not going to lie, I'm not going to forget you screaming punk music in the restaurant. I feel like that's going to live with me for forever. โอเค คุณคิมบอกว่า Just like that. ชอบทุกอย่าง โอเค
All right, I will give some specific examples of what I've liked. I think what I especially like about this series in general is that I can never predict how the characters will react in certain situations. So, for example, with the scene of Jira screaming punk and Go just calmly saying, "You're perfect. I will hire you." Um, that's like not something that you would expect to happen. And then there's just also the scene later where Jira gives Go the new drawing that he had, and Go actually reacts like a normal person would, in that it's like, you drew me naked. Why do you think this is okay? But then you have other instances like at Burnout Bar where Jira asks to splash wine on อืม Peem as a birthday present, and Peem's just like, yeah, sure, this sounds like a great idea. That's again like not typically how people would be like, and he didn't even question it like for clarification. He just said, yes, let's do it, sure. It's just like the interactions like that where you just can't predict how people will react. And then again, when everyone meets at the pool, and it's like that could have gone so many ways. And yeah, just the interactions between everyone is what I'm really enjoying. ของกันเป็นฝากบอกแฟนๆแล้วกันครับ อืม ของกันนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับแฟนๆที่ติดตามแล้วก็ชื่นชมผลงานของ offgun นะครับก็ดีใจมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนซัพพอร์ตแบบนี้ตลอดไปนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ All right. So that was it for our questions. Offgun, thank you so much for joining us today. To anyone who's watching, you can catch Burnout Syndrome on iQIYI internationally. And if you are not already subscribed to our channel and Chill Media, make sure you hit that subscribe button down below so we can continue to do interviews like this in the future. And with that, we will see everyone next time. Bye. Bye. บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับขอบคุณครับ